พินพินเราเอาผลไม้มาฝากเฮ้ยพินเป็นอะไรอะ อะไร ไม่สบายหรอปวดหัวร้อนเป็นไข้บอกเราได้นะ เราไม่ได้เป็นไข้ แต่เราเป็นคนสวยจ้าแม่คนสวยที่สุดสวยในซอยคนเนี้ย วันนี้แม่บ้านเราไม่อยู่ เราก็เลยต้องทำความสะอาดบ้านเองอะแต่พอทำไปทำมาก็หน้ามืดปวดเนื้อปวดตัวด้วยเนี่ย หน้ามือทำไมไม่เปิดไฟอะไฟอะ ใส่ลืม เฮ้ยคนละเรื่องแล้ว อันเนี้ยจะเป็นสัญญาณเตือนบ่งบอกของสุขภาพพินแน่ๆเลยเนี่ยทิ้งไว้แบบเนี้ยไม่ดีหรอกดูสิหน้าก็เริ่มซีดเลยเนี่ยดูดิซีด ซิดเลยเหรอ ซิดเลยดูตายค้ำมากไปดูมือดิเนี่ยโอ้โหอะแล้วดูที่ผิวดิแห้งก้านอะไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ นี่จริงด้วยอ่ะ จริงๆเราก็สังเกตมาสักพักแล้วแหละ ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองอ่ะ กว่าจะเลิกเรียนกว่าจะกลับบ้าน พอถึงบ้านนะเราก็อยากจะล้มตัวลงนอนเลย นี่มันอาการของคนขี้เกียจปะวะ ว่าไงนะ อ๋อเปล่าบอกว่าทำไมจำละเอียดจัง แล้วไป เอางี้งั้นเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าพินเป็นอะไรกันดีกว่าเนาะไปกันเลย CP RAM Smart Choices นี่ไงเจอละข้อมูลเกี่ยวกับอาการที่ร่างกายของพินกำลังเตือนอยู่ นี่เว็บไซต์นี้เขาบอกละเอียดมากเลย เหรอ แถมมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาคอยให้คำตอบอีกด้วย เราคลิกเลยนะ เราคลิกเลยดีกว่า นี่ สัญญาณเตือนเนี่ยก็คืออาจจะเป็นอาการที่ไม่จำเพาะเจาะจงต่อโรคใดๆสักโรคหนึ่งครับก็คืออาจจะเป็นอาการจากโรคหัวใจโรคปอดโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันเป็นไปได้หมดเลยครับหรือบางคนโรคเครียด หรือว่าบางคนสุขภาพแข็งแรงปกติดีเนี่ยแล้วก็ไปทำงานที่มันต้องออกแรงเยอะๆก็ทำให้เหนื่อยง่ายขึ้นมาได้ครับปกติเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันมันอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกติขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ที่เราทำงานเยอะขึ้นทีนี้มันก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับบ่งบอกว่าโอเคร่างกายเรามาเริ่มทำงานผิดปกติ ถ้าเกิดว่ามีอาการต่างๆดังกล่าวเช่นเหนื่อยง่ายหรือว่ามีเวียนหัวมีเหงื่อออกที่มือแนะนำว่าควรจะตรวจพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอโรคต่างๆที่ผิดปกติก็ควรทำการรักษาให้ถูกต้องครับ หมอเขาแนะนำเราดีเนาะง่ายๆเลยเพียงแค่พินทำตาม ข้อที่ 1 ออกกำลังกายเป็นประจำทุกๆวันแค่เพียงวันละ15 นาที ข้อ 2 ดื่มน้ำเยอะๆช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายทำให้ผิวพรรณชุ่มชื่นไม่แห้งกร้าน ข้อ 3 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ง่ายๆเลยพินเดี๋ยวเราไปทำเป็นเพื่อนเธอเองชีวิตดีๆแค่เปลี่ยน จะว่าไปแค่เราหมั่นสังเกตร่างกาย และไม่มองข้ามอาการเล็กๆน้อยๆที่ร่างกายแสดงออกมา เท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยยังไงก็ขอบใจมากนะไลท์งั้นเราไปเริ่มดูแลสุขภาพกันเลยดีกว่า เพื่อชีวิตดีๆของพวกเรา งั้นพรุ่งนี้เราไปออกกำลังกายกันเตรียมตัวให้มาพร้อมล่ะลุย